นะครับจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่น้ำตกนางควรที่อำเภอพบพระนะครับช่วงนี้ระหว่างรอดูดอกข้าวพรรษาครับจะเป็นช่วงรายการร้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับช่วงนี้ที่น้ำตกนางควรนะครับก็จะมีน้ำไม่ค่อยมากเท่าไหร่มากไม่มากเดี๋ยวเราลงไปดูเลยนะครับเดี๋ยวร้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมไปดูครับเดี๋ยวน้ำตกจะสวยยังไงแบบไหนตามร้านหนึ่งมาดูเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกนางควรที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวที่อำเภอพบพระครับผมเดี๋ยวร้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมเดินลงไปข้างล่างนะครับตรงน้ำตกนะครับจะเป็นดูทำความสะอาดน่าเที่ยวครับรักษาความสะอาดดีมากครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับชมไปด้วยกันนะครับตรงนี้คือจุดน้ำตกนางควรนะครับวันนี้ก็มีชาวบ้านมาเที่ยวกันเยอะนะครับตั้งแต่เช้าเลยครับตามไปดูข้างในครับผมตรงนี้คือจุดตรงน้ำตกนางควรนะครับก็จะมีเด็กๆเล่นน้ำกันวันนี้รู้สึกน้ำจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับดูน้ำจะเย็นสบายนะครับน่าเที่ยวมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับรู้สึกจะสูงมากตามไปดูข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยวร้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมที่ติดตามร้านหนึ่งชาแนลนะครับเดินชมบริเวณน้ำตกนางควรที่อำเภอพบพระครับสวยงามขนาดไหนสนใจยังไงมาเที่ยวได้ครับอยู่ในช่วงร้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับวันนี้จะเที่ยวกันให้สนุกเลยนะครับมาดูกันครับนี่คือทางลงจะสูงมากครับผมสูงมากๆแล้วก็จะเห็นน้ำตกด้านโน้นนะครับสวยงามตามธรรมชาติความสวยงามแห่งขุนเขาที่อำเภอพบพระนะครับมองขึ้นไปข้างบนนะครับสูงมากครับเพื่อนๆที่อยากจะเที่ยวนะครับมองหาที่เที่ยวพักผ่อนช่วงวันหยุดนะครับร้านหนึ่งแนะนำให้น้ำตกนางควรครับน่าเที่ยวเย็นสบายธรรมชาติสวยครับเนี่ยครับมองน้ำตกชัดๆนะครับเดินชมไปด้วยกันนะครับตรงนี้ก็สวยครับวันนี้ร้านหนึ่งจะใช้ความยาวประมาณ10 นาทีนะครับ
รีบเลยนะครับชมไปด้วยกันครับสถานที่ท่องเที่ยวครับธรรมชาติสวยงามก็เป็นจุดอีกมุมหนึ่งครับที่สวยน่านั่งเล่นน้ำบรรยากาศเย็นสบายครับวันนี้ร้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับจะพาเที่ยวน้ำตกนางควรที่อำเภอพบพระนะครับสนใจยังไงติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ร้านหนึ่งชาแนลด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนคอยติดตามกันต่อไปครับนะครับธรรมชาติสวยมากท่านใดที่ชอบธรรมชาตินะครับอยากจะมาพักผ่อนก็เชิญได้นะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงร้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับระหว่างช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภานะครับช่วงที่รอดอกเข้าพรรษานะครับก็ชมภาพสวยๆบรรยากาศธรรมชาติที่อำเภอพบพระไปก่อนนะครับตอนนี้ร้านหนึ่งก็เดินมาไกลมากแล้วครับรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วนะครับผมธรรมชาติสวยจริงๆชอบธรรมชาติกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี้เราก็มาทะลุอีกที่หนึ่งนะครับรู้สึกว่าจะเชื่อมโยงหากันหมดนะครับไปเลยครับเดี๋ยวร้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมไปชมตรงน้ำตกจริงๆครับน้ำตกที่ใหญ่เลยนะครับอยู่ข้างบนแต่ก็จำเส้นทางไม่ได้จะไปทางไหนดีครับเนี่ยเพราะว่ามันมีแยกไปซ้ายไปขวาโอเคครับตามมาเลยครับมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นตระกูลหินข่านะครับกำลังออกดอกครับแต่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับไกลไปนิดนึงมองขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นต้นไม้สูงมีดอกกล้วยไม้นะครับสวยงามก็จะมีชาวบ้านนะครับมาเดินเที่ยวตั้งแต่เช้าที่น้ำตกนางควรท่านที่สนใจจะมาเที่ยวนะครับคือบ่อน้ำตกนะครับตรงนี้คือน้ำตกที่สวยงามของอำเภอพบพระนะครับรู้สึกจะมีชาวบ้านชาวปากยอนะครับมาทำพิธีอะไรตั้งแต่เช้าก็ไม่รู้นะครับ
โอเคนะครับวันนี้ร้านหนึ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้กดติดตามคลิปต่อไปร้านหนึ่งจะพาไปเที่ยวที่ไหนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ